นะมัตโถรัตนาตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ก็มาพบปะกันหลังจากพักไปช่วงหนึ่งเนื่องจากไปร่วมงานที่ทางเซียโตรถึงแม้ว่าเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะเนื่องจากว่ามีธุระที่ต้องรับผิดชอบมาก็เลยไม่ได้เข้ามาฟังเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมกับญาติโยมในช่วงอาทิตย์ที่แล้วในขณะเดียวกันก็เมื่อไปถึงทางโน้นเวลามันเปลี่ยนนะเวลามันเปลี่ยนก็เย็นหลักนะมาประมาณทุ่ม2 ทุ่มนี่ก็ง่วงจนไม่ไหวแบบสลบสลายเลยและมีอยู่วันหนึ่งประชุมเสร็จประมาณ4 โมงเย็นญาติโยมก็บอกว่าพระอาจารย์มาครั้งแรกเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวก็พาไปดูสถานที่ต่างๆ3 ทุ่มผ่านไปนี้คือไม่ดูเรื่องเลยนะออกจากรถก็รู้เรื่องนิดนึงเข้ารถก็ปุ๊บไม่ดูเรื่องเลยนะง่วงทนไม่ไหวจริงๆนะร่างกายนั่นเนี่ยเรียกว่าเจ็ตแลกนะวันนี้ก็มาถึงที่นี่นะแล้วตอนนี้ที่จริงก็มาทางสกอตแลนด์ตอนนี้6 โมงเช้านะแต่เวลาของทางโน้นก็4 ทุ่มนะมารู้สึกตอนนี้ก็ยังรู้สึกอยู่เหมือนกันในทีนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งว่าจะไม่ได้เข้ามาอันนี้ก็เลยเข้ามาก่อนการไปซีแอตเทิลนี่ก็เป็นการครั้งแรกก็จริงแต่ก็ได้มีเรียนรู้ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างไปพักแล้วก็ไปประชุมอยู่ที่วัดอัตมยตารามชื่อนะเพราะจริงๆนะบางทีชื่อบางอาจจะไม่เข้าใจต่อหลายๆคนนะในชื่อนี้มีความหมายมากเลยทีเดียวนะชื่อนี้เป็นธรรมะที่ลึกซึ้งมากนะชื่อว่าอัตตมยตารามอารามก็คืออารามซึ่งเป็นหมายถึงว่าสถานที่อัตมยตานี่ก็หมายถึงว่านะไม่เอากับมันอีกแล้วนะหมายความว่าฉันไม่เอากับมันอีกแล้วนะอัตมยตารามส่วนหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยนะแปลไว้แบบโดนใจดีหลวงพ่อพุทธทาสแปลว่ากูไม่เอากับมึงอีกแล้วนะมันเป็นคำที่มันภาษาที่สูงนะพระพุทธเจ้าทรงใช้ในการอธิบายการจะอธิบายตรงนี้เนี่ยหรือเข้าใจตัวนี้ได้เนี่ยก็คือมันเป็นอะไรที่ธรรมะที่ลึกซึ้งมากเรื่องนี้ละถ้าหากว่าเราลองพิจารณาดูนะหลังจากที่พระพุทธเจ้าสมัยที่ท่านยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่เจ้าชายเจ้าชายเป็นโพธิสัตว์ที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่เมืองกัปปิลพัสต์นะเมืองกัปปิลพัสต์นะช่วงเวลานั้นพระองค์ก็ได้พิจารณาถึงเกิดแก่เจ็บตายพิจารณาถึงเกิดแก่เจ็บตายว่ามันเป็นทุกข์ทำไมหนอเราต้องแสวงหาเรื่องความทุกข์อยู่ร่ำไปนะท่านก็เลยตัดสินใจที่จะไปค้นหานะไม่ให้เกิดไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายนะก็คือหนทางแห่งการดับทุกข์นั่นเองนะเมื่อท่านตัดสินใจที่จะหาหนทางแห่งดับทุกข์ท่านก็
สละราชสมบัติตอนอายุ29ปีนะช่วงเวลาที่เป็นวัยที่กำลังนะรุ่งนะมีภรรยาที่สวยมีลูกชายเพิ่งคลอดนะแล้วพ่อหรือซึ่งเป็นพระบิดาอ่าที่เป็นกษัตริย์เนี่ยกำลังมอบอำนาจให้กับท่านช่วงเวลานั้นท่านก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องทุกข์แล้วแต่ละอย่างที่ทำอยู่นั้นเป็นเรื่องทุกข์ทั้งนั้นแสวงหาความทุกข์ในอนาคตทั้งนั้นเลยมันเป็นเหตุที่พระองค์ได้สละราชสมบัติออกบวชเสร็จแล้วท่านก็เดินทางไปนะเดินทางไปขอบิณฑบาตทานอาหารในช่วงเวลานั้นแม้พระเจ้าพิมพิสารได้อารัธนาให้พระพุทธเจ้าเนี่ยทำหน้าที่เป็นกษัตริย์นะครึ่งหนึ่งของแผ่นดินของพระเจ้าพิมพิสารช่วงเวลานั้นแม้ช่วงเวลานั้นพระโพธิสัตว์หรือเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งตอนนี้ก็เป็นพระนักบวชและท่านก็ตอบว่าข้าพเจ้าไม่เอาเรื่องสมบัติซึ่งเป็นกามภพนะที่จะทำให้มีความอยากมีอยากเป็นที่จะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดฉันขอเดินทางไปแสวงหาโมกขธรรม นั่นเป็นเหตุที่พระเจ้าบิมพิสารได้กราบทูลให้พระโพธิสัตว์เนี่ยว่าหลังจากที่ได้บรรลุเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วขอให้เดินทางกลับมาสอนธรรมะแก่พระองค์เป็นการครั้งแรกซึ่งก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าพูดในพระโพธิสัตว์ก็ได้รับปากว่าจะเดินทางกลับมาสอนพระเจ้าพิมพิสารพร้อมเครือญาติของท่านหลังจากนั้นท่านก็เดินทางไปหาครูใหญ่สองท่านสมัยนั้นที่โด่งดังก็คืออาราดาบทกับอุทกดารามบุตรนะจนถึงได้ปฏิบัติได้ฌานสมาบัติและเมื่อได้ ปฏิบัติจนได้ฌานสมาบัติพระองค์ก็ยังพิจารณาเห็นว่าการได้ฌานสมาบัตินี้ก็ไม่ใช่เป็นหนทางดับทุกข์นะเห็นไหมเพราะท่านมีจุดหมายก็คือหนทางดับหาหนทางดับทุกข์นั่นเองแต่เมื่อท่านได้ฌานสมาบัติจากการปฏิบัติศึกษาปฏิบัติจากครูสองท่านนี้ทราบว่านั่นคือไม่ใช่หนทางที่จะดับทุกข์มันเป็นการเพียงแค่ข่มกิเลสหรือข่มเฉพาะในช่วงเวลานั้นๆเท่านั้นมันไม่ใช่เป็นการถอนรากถอนขนของกิเลสจากจิตสันดานของตนนั่นเป็นเหตุที่พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านก็เลยเดินทางไปปฏิบัติอยู่ในป่าเรียกว่าอุรุเวลาเสนานิคมออกไปปฏิบัติเรียกว่าทุกขกิริยาก็คือทรมานตัวตนเพื่อที่จะคิดว่าน่าจะเป็นหนทางแห่งดับทุกข์จะค้นพบได้ในช่วงเวลานั้นเองที่มีปัญจวัคคีย์ก็ได้มารับใช้ท่านเมื่อปัญจวัคคีย์ท่านได้มารับใช้ท่านนี้ก็มาช่วงเวลานั้นพระโพธิสัตว์ก็เลยได้รับอาหารพอช่วงแรกๆเนี่ยพระโพธิสัตว์ท่านก็ได้ละแม้กระทั่งการอาหารการกินไม่ฉันอะไรเลยจนผอมแห้งตามคัมภีร์กล่าวว่าน่าจะมีเทวดาคอยให้อาหารทิพย์ให้กับพระองค์แต่การนั้นเมื่อมาถึงจุดสูงสุดหลังจากที่ท่านได้ทดลองมาพอสมควรแล้วท่านก็ทราบว่านั้นไม่ใช่เป็นหนทางที่จะดับทุกข์ท่านก็เลยรับอาหารฉันอาหารเป็นเหตุปัญจวัคคีย์ก็หนีไปอยู่ที่สารนาถหนีไปอยู่ที่สารนาถ
แต่ท่านก็ไม่ได้ละที่จะค้นหานะซึ่งก็เป็นเหตุนะไม่นานนักท่านก็ได้บรรลุเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าการบรรลุอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของท่านก็เลยได้ประกาศอริยสัจสี่นั่นก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคการประกาศทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าทุกข์นั้นเราต้องรู้นะเรียกว่าควรรู้ส่วนมรรคเนี่ยคือควรพัฒนาหรือภาวนาก็คือควรทำให้ดีควรทำให้เจริญ ถ้าจะเราพิจารณาดูเรื่องอริยสัจสี่อย่างนี้เราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเห็นทุกข์ก่อนนะว่าทุกข์ในโลกนี้มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นนะแต่การที่เราแสวงหาอยู่แต่ละวันเนี่ยก็คือเป็นการสร้างทุกข์ในอนาคตนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านก็เลยเดินทางไปค้นหาหนทางดับทุกข์ ตรงกันข้ามกับเรานะตัวเราทั้งหลายเนี่ยที่เรากำลังปฏิบัติกันอยู่เนี่ยเรากำลังปฏิบัติกันอยู่แต่เรายังไม่เข้าใจความทุกข์ที่แท้จริงแต่เราก็ยังปฏิบัติเพื่อเห็นว่าการปฏิบัตินั้นเป็นบุญการปฏิบัตินั้นเป็นเรื่องดีการปฏิบัตินั้นทำให้ชีวิตปัจจุบันนี้มีความสุขชีวิตปัจจุบันนี้อยู่เย็นเป็นสุขได้แต่เรายังไม่เห็นความทุกข์ที่แท้จริงนั่นเอง การที่เราไม่เห็นความทุกข์ก็เพราะว่าเรายังไม่เห็นธรรมชาติที่แท้จริงว่าธรรมะนี้คือเป็นธรรมะที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรที่อยู่นิ่งเมื่อมีความเปลี่ยนแปลงนั่นเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราทุกข์เพราะฉะนั้นความทุกข์ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราอยากจะเข้าใจเราก็ต้องมาเข้าใจเรื่องความอนิจจังก็เรียกว่าความเปลี่ยนแปลงหรืออนิจจตาแต่บุคคลที่ไม่เห็นอนิจจตาหรือความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกก็จะยึดเอาว่าเป็นของตนหรือว่าหาความสุขที่ช่วงหนึ่งเพราะด้วยความไม่รู้นั่นเอง ความไม่รู้ตัวนี้เป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเนี่ยมีความอยากนะเรียกว่าตัณหาในสิ่งที่มากระทบหรือตัณหาในสิ่งที่เราเป็นอยู่เช่นเราไม่อยากตายไม่อยากแก่ไม่อยากแต่ความไม่อยากเนี่ยมีอยู่ร่ำไปนะเมื่อมีความไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะมันก็เป็นเหตุมาทำให้เราก็มีการสร้างอะไรที่ทำให้อ่าสร้างกรรมอะไรว่ากรรมการที่จะสร้างกรรมได้เราก็ต้องมีการเลี้ยงอยู่เรื่อยเลี้ยงตรงนี้ก็คือเรียกว่าอาหารนะอาหารดังนี้หมายถึงว่าอ่าเหมือนกับว่าใส่ฟืนให้กับไฟเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไปเพราะเรายังไม่เข้าใจความเป็นจริงที่แท้จริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งทั้งหลายธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติเป็นอย่างนั้นทั้งภายในและภายนอกเราก็จะเรียกว่าเกิดวิชาความรู้ในสิ่งที่มันเป็นความรู้ตรงนี้แหละจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราไม่มีความอยากก็คือสมุทัยนะตัณหาไม่มี เหตุที่จะทำให้เกิดนั้นไม่มีกรรมที่จะทำให้มันมีอีกต่อไปนั้นก็จะไม่มีอีกเช่นกันอาหารคือไม่มีการไม่มีเหตุปัจจัยที่จะเลี้ยงต่อหรือการกระทำหรือเลี้ยงต่อนั้นซึ่งก็เป็นเหตุเราก็เข้าใจความทุกข์ที่แท้จริงและเราก็ไม่สานต่อนั่นเองเมื่อเป็นการไม่สานต่อเช่นนี้เนี่ยอืมเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นสิ่งที่ความทุกข์นะ ความเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นอยู่ในร่างกายก็ดีจิตใจก็ดีการที่เราไม่เข้าใจนั้นน่ะเป็นเหตุให้เราทุกข์แต่ถ้าเราเข้าใจแม้ทุกข์เราก็รู้ว่ามันเป็นทุกข์เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นทุกข์เราก็เข้าใจว่าสิ่งนี้เราไม่สามารถที่จะบังคับบัญชามันได้
เมื่อสิ่งนี้มันบังคับบัญชาไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นๆเพราะนั่นเป็นความเป็นอนัตตาอยู่ตลอดเวลาเพราะความเป็นอนัตตาของธรรมชาติที่มันเป็นอยู่นี้แหละเราก็เลยถึงเข้าใจว่าโอ้มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่นเราไม่ควรที่จะยึดเอาเราไม่ควรที่จะชอบหรือไม่ชอบในสิ่งนั้นๆอันนี้แหละเรียกว่าฉันพอแล้วกับสิ่งที่มันเป็นนะ ฉันพอแล้วในสิ่งที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ฉันไม่สามารถที่จะบังคับบัญชามันได้แล้วทำไมถึงฉันต้องพยายามเช่นไม่ให้แก่ไม่ให้ตายไม่ให้เกิดนะเนี่ยเรียกว่าวางลงแบบนี้หรือว่าปล่อยไปอย่างนี้นะหรือเรียกว่าเบื่อหน่ายในสิ่งที่มันเป็นอยู่นั่นเนี่ยเรียกว่าอัตตมยตานะซึ่งเป็นคำที่หลวงพ่อพุทธทาสใช้อย่างมากเลยทีเดียวในการอธิบายว่าทำไมถึงเราทุกข์เพราะว่าเรายังไม่เห็นความทุกข์ที่แท้จริงถ้าหากว่าเราเห็นความทุกข์ที่แท้จริงเราก็สามารถวางได้การวางนี้แหละคืออัตตมยตาเหมือนกับว่าเวลาที่เราอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วเราก็รู้ว่าคนคนนั้นคือสุดท้ายเราก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับคนคนนี้นะเราก็มีความรู้สึกว่าฉันพอกับเธอแล้วนะแล้วก็เลยละเหมือนกับว่าสลัดทิ้งไปนะสลัดทิ้งเหมือนหรือว่าเราไปทำงานที่ใดที่หนึ่งนะและการทำงานนั้นเราทำงานหาเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันนะ และสุดท้ายก็รู้สึกว่ามันพอแล้วอืมก็สลัดทิ้งอันนี้แหละเรียกว่าฉันพอแล้วกับสิ่งที่เราเป็นอยู่นะเราก็เลยหาแสวงหาวิธีอื่นที่จะหาความสุขมันกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามีเด็กชายมีเด็กผู้หญิงท่านหนึ่งนะผู้หญิงคนหนึ่งนะประมาณอายุสัก20กว่านี่เองเนื่องจากว่านะคบเพื่อนไม่ดีก็ ไปทำตัวไม่ดีนะก็ไปติดยาแต่นี้ทางพ่อแม่ก็พยายามจะให้ลูกนั้นนะเปลี่ยนใจเลิกกินยาและให้กลับมาอยู่บ้านและให้ไปทำงานนะให้ไปเรียนหนังสือนะทางครอบครัวก็พ่อแม่ก็พยายามในทุกวิถีทางนะแต่ลูกสาวคนนี้ก็หนีไปกินยาอยู่ตลอดเวลา หนีไปกินยาก็กลับมาก็ทรุดโทรมบางครั้งก็ต้องไปรับที่สถานีตำรวจเพราะกินยาแล้วขับรถนะเมื่อทางพ่อแม่เขาพยายามมานานพอสมควรแล้วพ่อแม่ท่านก็เลยรู้สึกพอแล้วทำเต็มที่แล้วไม่เอากับมันอีกแล้วนะก็เลยให้ลูกสาวเนี่ยออกไปอยู่กับเพื่อนเลยไม่ต้องมาบ้านไม่ต้องมาติดต่อแล้วก็ไม่ต้องมาอาศัยอยู่กับพ่อแม่เนี่ยเรียกว่าหลังจากที่เราได้พยายามทุกอย่างก็เข้าใจก็คือทุกข์นะมันมีอยู่นะทุกข์นะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เมื่อรู้ว่าเหตุแห่งความทุกข์เนี่ยก็คือสลัดทิ้งไปการด้วยคำว่าพอแล้วเนี่ย ซึ่งในนี้ก็มีหลายต่อหลายเรื่องบางทีคนเขาก็ยืมเงินจากคนนู้นคนนี้เราก็รู้ว่าเพื่อนคนนี้ชอบยืมเงินนะแล้วก็ยืมไปยืมมาสุดท้ายเราก็รู้ว่าเราไม่ควรที่จะคบกับเขาเราก็จะมีความรู้สึกภายในใจของตนเองว่าฉันพอแล้วกับเขานะก็ไม่อยากจะคบอีกต่อไปเนี่ย ในลักษณะเดียวกันเหมือนที่เจ้าชายสิทธัตถะสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านก็พิจารณาเห็นว่าการเกิดการเจ็บการตายการเวียนว่ายตายเกิดนี่มันเป็นทุกข์จริงๆมันพอแล้วฉันไม่อยากจะเกิดอีกแล้วฉันไม่อยากจะมาทุกข์อีกแล้วท่านก็เลยใช้วิธีนี้แหละก็คือสละราชสมบัติไป
เป็นพระนักบวชนะครับไปศึกษาค้นหาเพื่อที่จะหาหนทางดับทุกข์นั่นเองและสุดท้ายท่านก็ได้ค้นพบวิธีการดับทุกข์นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์แปดดังนั้นการปฏิบัติของพระพุทธเจ้ากับการปฏิบัติของเรามันแตกต่างกันตรงนี้ของเรานี่คือเราปฏิบัติเพื่อเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นการนะประกอบด้วยตัณหาเหมือนกันเราไม่ใช่ปฏิบัติเพราะเห็นทุกข์และหาขวหนทางดับทุกข์อืม แต่อย่างไรก็ตามอย่างน้อยเราก็กำลังได้สร้างเครื่องมือในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเป็นอาจจะเจอและอย่างน้อยเราก็อ่าสามารถดีลกับมันได้อืมเวลาที่เจอความคับแค้นใจเวลาที่เจอความไม่สบายอกสบายใจเวลาที่เราเกิดความทุกข์ภายในภายนอก อย่างน้อยเราก็รู้วิธีการเครื่องมือในการที่จะดับทุกข์ได้ในอย่างน้อยในช่วงในชาตินี้หรือช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาที่มันเกิดถึงแม้ว่าเรายังไม่เห็นทุกข์ที่แท้จริงแต่ถ้าหากว่าเราเห็นทุกข์ที่แท้จริงนี่แน่นอนเราก็จะเกิดธรรมะที่เรียกว่าอตมมยตาฉันพอแล้วกับมันนะหรือกูพอแล้วกับมันกูไม่เอากับมันอีกแล้วคำพูดของพระหลวงพ่อพุทธทาสดังนั้นเป็นเรื่องที่เราเอามาฝึกกันอยู่เพื่อที่จะได้เกิดหนึ่งก็คืออย่างน้อยก็สามารถดีลกับสถานการณ์ต่างๆได้ให้เกิดความสบายใจแล้วก็สงบใจของตนอันที่สองก็คือกำลังสังสมบุญบารมีในการที่จะบรรลุในอนาคตอันใกล้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราสังสมบุญมาแบบไหนบางทีเราสังสมมามากอาจจะเราบรรลุในชาตินี้ก็ได้เช่นกันซึ่งเราไม่รู้เหมือนกับว่าเราได้อธิษฐานเอาไว้ในชาติใดชาติหนึ่งในสมัยที่พระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งอยู่นะช่วงเวลานั้นถ้าหากว่าเราอ่า เกิดในช่วงเวลานั้นและเราก็ได้อธิษฐานในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็มาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าในปัจจุบันเราก็มาฝึกฝนเพื่อจะได้เห็นทุกข์ที่แท้จริงและเราก็ได้บรรลุก็คือละอาสวะทั้งหลายได้อย่างสิ้นเชิงนะการละอาสวะทั้งหลายเราสามารถละได้ทั้งหมดนี่แหละก็คืออาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นการที่เรามาฝึกฝนอยู่สม่ำเสมอนี่ก็คืออย่างถึงแม้ว่าเรายังไม่เห็นทุกข์ที่แท้จริงถึงแม้ว่าเรายังมีความอยากความอยากในปัจจุบันก็ตามแต่อย่างน้อยเราก็ได้อบรมจิตของตนให้เกิดความสุขในชาตินี้และสังสมบุญบารมีต่อไปเรื่อยๆถ้าหากว่าไม่ได้บรรลุในปัจจุบันนี้อย่างน้อยก็ได้สังสมบุญบารมีไป อ่าเหตุปัจจัยซึ่งจะเป็นเหตุทำให้เราได้บรรลุในชาติอนาคตอันใกล้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านทุกคนนะที่เรามามีจิตศรัทธามาฝึกฝนปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะได้พัฒนาการเจริญภาวนาพัฒนาจิตของตนให้เห็นทุกข์ที่แท้จริง และเราก็สามารถดีลกับปัญหาต่างๆนั้นได้ซึ่งมามีอยู่ในปัจจุบันขณะเพราะนั้นวันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเรื่องหัวข้อที่ว่าอตมมยตาเนื่องจากว่าอาตมาได้ไปอยู่วัดอตมมยตาและได้ประชุมถึงเรื่องการวางแผนการอบรมญาติโยมในทุกๆด้านนอกจากจะเพียงแค่การสอนธรรมะการเรียนรู้ธรรมะการปฏิบัติธรรมะก็ได้มาช่วยงานพระศาสนาร่วมกับพระสงฆ์แล้วก็สร้างเครือข่ายในการที่จะทำงานร่วมกันก็เลยเอามาขยายความคำว่าอตตมยตาซึ่งเป็นคำที่อาตมาชอบมากนะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าในรูปแบบนะ
มันก็พอสมควรแก่เวลาของการอธิบายนะการบรรยายในวันนี้นะต่อแต่นี้ไปเราก็จะได้ปฏิบัติธรรมกันนะเนื่องจากอธิบายเรื่องปฏิบัติธรรมในเรื่องของอตมมยตาอตมมยตาในวันนี้ก็อยากให้พิจารณาถึงความเปลี่ยนแปลงน้อมนึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็พิจารณาให้แยบคายในเรื่องของว่าความเปลี่ยนแปลงนะฉะนั้นช่วงนี้ก็ขอเชิญมาทำสมาธิกันนะขอให้นั่งสบายๆนะน้อมจิตมาดูกายที่กำลังนั่งนะอ่านั่งให้สบายๆถ้าเป็นไปได้ก็ช่วงเวลานี้ให้กับตัวเอง เพราะเราโดยปกตินี่จะชอบเอาใจใส่เรื่องของคนอื่นเสียมากว่าคนอื่นทำอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างเตรียมอย่างไรบ้างไหนจะนึกถึงลูกไหนจะนึกถึงสามีไหนจะนึกถึงบ้านไหนจะนึกถึงครอบครัวเอาใจใส่มาแต่เราไม่ค่อยได้เอาใจใส่ตัวเองสักนักนะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่มีอยู่นี้ก็มาเอาใจใส่ดูแลตนเองนะก็น้อมจิตมาดูกายดูใจให้พักผ่อนกายพักผ่อนใจ รู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวทั่วพร้อมเสร็จแล้วก็มาพิจารณาดูว่าความรู้สึกของตนเนี่ยเปลี่ยนไหมหรือมีอะไรที่ไม่มีความเปลี่ยนลองพิจารณาเริ่มจากคำว่ามีอะไรที่ไม่เปลี่ยนมีไหมในโลกนี้สิ่งที่เราเห็นทั้งภายในและภายนอกภายในก็คือหมายถึงร่างกายจิตใจของเราภายนอกก็คือสรรพสิ่งทั้งหลาย มีอะไรที่ไม่มีเปลี่ยนมีไหมลองพิจารณาดูนะเราจะเห็นว่าไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนถ้าภายในก็คือร่างกายเรานี่ร่างกายของเราเองก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนับวันก็อายุมากขึ้นนับวันก็ชราลงร่างกายก็ทรุดโทรมร่างกายก็เริ่มเหี่ยวแห้งจะเดินจะลุกจะทำอะไรก็ไม่ค่อยจะมีแรงแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อน มีแรงทำอะไรก็คล่องแคล่วทำอะไรก็ทำได้สบายกินอะไรก็กินได้สบายตอนนี้กินอะไรก็ไม่ค่อยจะได้นะแต่ธรรมชาติภายนอกเนี่ยมันก็เปลี่ยนตามฤดูกาลทุกวันแม้กระทั่งบ้านช่องเมื่อก่อนมีน้อยตอนนี้เพิ่มขึ้นเยอะแยะหมดเลยรถราก็มากมาลองมาพิจารณาดูความรู้สึกของตนอารมณ์ต่างๆของตนมีการเปลี่ยนแปลงไหม อารมณ์ที่ขับแค้นใจไม่สบายอกสบายใจหดหู่จิตใจที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยมีเปลี่ยนแปลงมั้งเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยครับความขับแค้นใจก็ยังเปลี่ยนเลยทุกข์ใจก็เปลี่ยนไม่พอใจก็เปลี่ยนความรู้สึกอะไรก็ตามที่มีต่อตนเองมีต่อคนอื่นก็เปลี่ยนเหมือนกันไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยน ลองมาพิจารณาดูสัญญาของตนหรือความจำได้หมายรู้เนี่ยความจำของเราเองก็เปลี่ยนไปตลอดเหมือนกันความคิดต่อสิ่งทั้งหลายก็เปลี่ยนเหมือนกัน
มาลองพิจารณาเช่นนี้ไปเรื่อยๆในการพิจารณาอย่างนี้เนี่ยเมื่อเราเห็นถ้าเราฝึกสมาธิมาพอสมควรดีอยู่แล้วนะเราก็สามารถรับมือกับมันได้กำหนดทันกำหนดได้มันก็ดับไปถ้ากำหนดไม่ทันกำหนดไม่ได้มันก็ไม่ดับมีแต่จะเพิ่มความทุกข์ให้กับเรานี่คือผลที่ได้จากการปฏิบัติเรื่อยๆบ่อยๆเวลาที่เจอสถานการณ์เหล่านี้เราก็จะสามารถกำหนดทันกำหนดได้ปุ๊บเราก็รู้ว่าโอ้มันก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนเราก็ไม่ทุกข์ถ้าไม่มีอะไรให้คิดก็มาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของตนฐานที่ตั้งของสติของตนถ้าพิจารณาอยู่กับมันแล้วก็รู้ตามสภาพธรรมที่แท้จริงไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลานะก็ประมาณสัก20นาทีเราจะได้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ
พอสมควรแก่เวลาสัพเพบุตตาบลาปัตตาปัจเจกานันจะยังบาลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังวันดามิสัมปโสวนสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธิภะวันตุเตแผ่เมตตากันนะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดไหว้พระนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขออนุโมทนาการญาติโยมทุกท่านทุกคนนะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเถิดสาธุ